Single minute can change your mindset. A single book can spark a lifetime of change. 1 นาทีอาจเปลี่ยนความคิดและ1 เล่มอาจเปลี่ยนทั้งชีวิตของคุณนี่คือ9 นาที Podcast แนะนำหนังสือดีๆเพื่อให้คุณเก่งขึ้นวันละนิดมาเปิดโลกความคิดเปิดรับความรู้ใหม่ไปด้วยกัน สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกนะคะวันนี้เรามีหนังสือที่น่าสนใจมากๆเล่มหนึ่งค่ะ Talking to Strangers ของ Malcolm Gladwell เคยสงสัยไหมคะว่าทำไมบางทีเรารู้สึกว่าเราอ่านคนออกนะแต่สุดท้ายก็เข้าใจผิดไปซะงั้นครับเป็นคำถามที่ชวนให้คิดตามมากๆเลยนะครับหนังสือเล่มนี้พยายามหาคำตอบเรื่องนี้แหละครับผ่านกรณีศึกษาต่างๆที่ทั้งน่าทึ่งแล้วก็บางทีก็น่าสลดใจเป้าหมายเราวันนี้ก็คืออยากจะดึงเอาแก่นความคิดหลักๆออกมาคุยกันว่าทำไมการคุยกับคนแปลกหน้าเนี่ยมันถึงซับซ้อนมีหลุมพรางเยอะกว่าที่เราคิดครับค่ะเปิดมาเรื่องแรกๆในหนังสือก็ชวนอึ้งเลยนะคะอย่างกรณีอา n ามอนเทสนะคะสายลับคิวบาที่ทำงานอยู่ใน DIA ตั้งหลายปีเพื่อนร่วมงานเก่งๆทั้งนั้นเลยแต่ไม่มีใครรู้หรืออย่างเบอร์นี แมเดอร์ฟอีกคนโหหลอกคนได้นานขนาดนั้นใช่ครับใช่ครับมันเกิดขึ้นได้ยังไงคะเนี่ยครับจุดหนึ่งที่หนังสือชี้เลยก็คือเรามีสิ่งที่เรียกว่าทฤษฎีเชื่อตามค่าเริ่มต้นหรือ Truth Default Theory คือนักจิตวิทยาชื่อทิม เลวีนเขาบอกว่าโดยพื้นฐานเนี่ยสังคมเราจะเดินหน้าไม่ได้เลยถ้าทุกคนเริ่มจากไม่เชื่อใจกันสมองเราก็เลยเหมือนตั้งค่า default ไว้ที่เชื่อก่อนนะครับอ๋อเหมือนเป็นค่าเริ่มต้นครับเราต้องการอะไรที่มันแบบว่าชัดเจนมากๆเป็นตัวกระตุ้นถึงจะเปลี่ยนไปเป็นโหมดไม่เชื่ออย่างกรณีมอนเทสเนี่ยถึงจะมีสัญญาณแปลกๆบ้างแต่คนรอบข้างก็มักจะหาเหตุผลมาอธิบายให้มันดูปกติไปเพราะนั่นคือธรรมชาติของเราครับเข้าใจเลยค่ะคือถ้ามัวแต่สงสัยทุกคนไปหมดสังคมคงวุ่นวายน่าดูจริงๆแต่การเชื่อเป็นค่าเริ่มต้นแบบนี้มันก็เปิดช่องให้คนไม่ดีเหมือนกันนะคะใช่ครับนั่นคืออีกด้านหนึ่งแล้วเรื่องการอ่านภาษากายล่ะคะพวกสีหน้าท่าทางอันนี้น่าจะช่วยได้หรือเปล่าคะปกติเราก็คิดว่าพอจะอ่านคนจากตรงนี้ได้นะอันนี้ก็เป็นอีกกับดักหนึ่งเลยครับที่หนังสือเรียกว่ามายาคติเรื่องความโปร่งใสหรือ transparency myth คือเรามักจะคิดว่าความรู้สึกข้างในของคนน่ะมันจะแสดงออกมาทางสีหน้าท่าทางแบบตรงไปตรงมาชัดเจนเหมือนในหนังในซีรีส์อะไรแบบนั้นใช่เลยครับเหมือนนักแสดงในทีวีแต่ชีวิตจริงมันซับซ้อนกว่านั้นเยอะครับงานวิจัยก็ชี้ว่าคนเราไม่ได้แสดงออกตรงกับที่รู้สึกเสมอไปนะครับบางคนเจอเรื่องเซอร์ไพรส์สุดๆแต่สีหน้ากลับนิ่งมากก็มีอ๋อจริงด้วยค่ะเหมือนเวลาเราพยายามทำหน้าเฉยๆบอกว่าตอนได้ของขวัญที่ไม่ชอบใจเท่าไหร่ข้างนอกดูโอเคแต่ข้างในนี่คิดไปอีกอย่างใช่เลยครับหรือกรณีดังๆอย่างอแมนดา น็อกซ์ไงครับที่ส่วนหนึ่งที่ถูกตัดสินว่าผิดก็เพราะท่าทีภายนอกเธอดูไม่เศร้าไม่ตกใจอย่างที่คนคาดหวังหลังจากที่เพื่อนร่วมห้องเสียชีวิตใช่ไหมคะครับทั้งที่จริงๆแล้วคนเรามีวิธีรับมือกับเรื่องเศร้าต่างกันไปการตัดสินคนจากท่าทีผิวเผินมากๆเนี่ยอันตรายนะครับแสดงว่าแค่ดูหน้าตาท่าทางหรือฟังคำพูดมันอาจจะยังไม่พอต้องดูบริบทแวดล้อมด้วยอย่างนั้นหรือเปล่าคะถูกต้องครับบริบทนี่สำคัญมากหนังสือพูดถึงแนวคิดเรื่องการจับคู่หรือ coupling คือพฤติกรรมคนเราเนี่ยมันมักจะผูกติดกับบริบทสถานที่หรือสถานการณ์เฉพาะมากๆไม่ใช่แค่ตัวตนข้างในเพียวอธิบายเพิ่มหน่อยได้ไหมคะๆครับอย่างเช่นงานศึกษาอาญากรรมในแคนซัสซิตี้เขาพบว่าอาญากรรมส่วนใหญ่เกิน 80% เลยเกิดขึ้นในพื้นที่เล็กๆไม่กี่จุดเท่านั้นเองอ๋อกระจุกตัวอยู่ในบางที่ครับหรือกรณีบล็อกเทอร์เนอร์ที่สแตนฟอร์ดที่เรื่องของแอลกอฮอล์เข้ามามีผลอย่างมากต่อการตัดสินใจการรับรู้ในสถานการณ์นั้นๆคือพฤติกรรมมันไม่ได้ลอยๆอยู่เฉยๆแต่มันเกาะเกี่ยวกับสภาพแวดล้อมแน่นเลยครับโหพอฟังทั้ง3แนวคิดนี้ทั้งเรื่องที่เรามักจะเชื่อคนง่ายโดยธรรมชาติแล้วก็ความเข้าใจผิดเรื่องท่าทางแถมยังมีเรื่องอิทธิพลของบริบทอีกมันทำให้เราต้องกลับมาคิดเรื่องการคุยกับคนแปลกหน้าในชีวิตจริงเยอะเลยนะคะใช่ครับแล้วบทเรียนพวกนี้เราจะเอาไปปรับใช้อะไรได้บ้างคะในชีวิตประจำวันครับประโยชน์ที่ชัดๆเลยคือมันช่วยให้เราเอ่อตระหนักรู้มากขึ้นครับ
ถึงอคติหรือความผิดพลาดที่มันเกิดขึ้นได้ง่ายๆ เวลาเราเจอคนที่ไม่รู้จักดีพอทำให้เราไม่ด่วนตัดสินคนเร็วเกินไป รู้ว่าการเชื่อเป็นค่าเริ่มต้นมันก็มีทั้งข้อดีข้อเสียนะ การแสดงออกภายนอกอาจจะไม่ใช่ทั้งหมด ทำให้เราต้องระวังมากขึ้น ครับระมัดระวังมากขึ้น ประเมินสถานการณ์ดีๆ แล้วก็ตั้งคำถามกับการรับรู้ของตัวเองบ่อยขึ้นครับ จริงค่ะ การตระหนักรู้ถึงข้อจำกัดของตัวเองนี่สำคัญจริงๆ ในหนังสือ Talking to Strangers นี่ยังมีกรณีศึกษาอื่นๆ อีกเพียบเลยนะคะที่น่าสนใจมากๆ ตั้งแต่เรื่อง Cortez กับ Montezuma โศกนาฏกรรมของ Sandra Bland หรือแม้แต่การสอบสวนผู้ก่อการร้าย ใช่ครับ ตัวอย่างเยอะมาก ถ้าใครสนใจอยากจะเข้าใจแนวคิดเหล่านี้แบบลึกซึ้งจริงๆ พร้อมตัวอย่างแบบเต็มๆ เนี่ย การอ่านหนังสือเล่มนี้โดยตรงน่าจะให้ภาพที่ครบถ้วน แล้วก็น่าประทับใจมากเลยค่ะ ถือเป็นการสนับสนุนผู้เขียนด้วยนะคะ ครับ แล้วก็มีคำถามหนึ่งที่น่าสนใจ อยากจะทิ้งท้ายไว้ให้ลองคิดกันดูนะครับ คือหลังจากที่เราได้คุยกันวันนี้ ได้รู้ถึงความซับซ้อนเหล่านี้ ทั้งเรื่องความเชื่อพื้นฐานความเข้าใจผิดเรื่องท่าทีหรือพลังของบริบทมันจะเปลี่ยนวิธีที่เรามอง หรือปฏิสัมพันธ์กับคนแปลกหน้าคนต่อไปที่เราเจอในชีวิตประจำวันไปอย่างไรบ้างครับ อืม เราจะเข้าหาเขาด้วยความเข้าใจที่มากขึ้น หรือว่าจะระแวงมากขึ้นกันแน่ เป็นคำถามที่น่าเก็บไปคิดต่อจริงๆ ค่ะ สำหรับวันนี้การพูดคุยเจาะลึกของเราก็คงต้องหมดเวลาลงเท่านี้ก่อนนะคะ หวังว่าทุกท่านจะได้รับแง่คิดดีๆ กลับไปนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ Every page you turn is another step towards your success ทุกนาทีพลิกคืออีกหนึ่งก้าวสู่ความสำเร็จในแบบของคุณ หากคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยแชร์ไปให้คนที่คุณรัก แล้วเอามาเรียนรู้สิ่งใหม่ๆไปพร้อมๆกันครับ